สำหรับการบันทึกผลการทดลองและการคำนวณที่เกี่ยวข้องของปฏิบัติการบทที่ 7 การหาค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยาโดยวิธี distribution มีดังต่อไปนี้ ตัวอย่างบันทึกผลการทดลองนะคะสิ่งที่นักศึกษาจะต้องทำการบันทึกทุกครั้งที่ทำการทดลองนะคะก็คืออุณหภูมิห้องและความดันบรรยากาศนี้สำหรับบทที่ 7 การบันทึกผลการทดลองนี้นะคะประกอบด้วยตารางแสดงปริมาตรของโซเดียมไทโอซัลเฟตที่ใช้ในการไตรเตรตสารละลายนะคะจากขวด A B C และ D E F ทั้งในชั้นน้ำและชั้นตัวทำละลายอินทรีย์นะคะเนื่องจากการทดลองนี้ประกอบด้วย2ตอนคือสำหรับขวด A B C เป็นการหาค่า KD ของไอโอดีนในชั้นน้ำและชั้นตัวทำละลายอินทรีย์ในตอนที่2เป็นการหาค่า KEQ ของปฏิกิริยาระหว่างไอโอดีนกับไอโอไดไอออนที่เติมลงไปในขวด D E และ F นะคะตัวอย่างการคำนวณที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปใช้ในการหาค่า KD มีดังนี้นะคะเราจะคำนวณหาความเข้มข้นของไอโอดีนที่ได้จากการไตรเตรตนะคะสารละลายไอโอดีนในชั้นน้ำและชั้นคาร์บอนเตตราคลอไรด์หรือว่าตัวทำละลายอินทรีย์ด้วยสารละลายโซเดียมไทโอซัลเฟตนะคะโดยเราทำการบันทึกปริมาตรนะคะที่จุดยุติซึ่งเป็นจุดที่สารทำปฏิกิริยากันพอดีนะคะนั่นคือไอโอดีนทำปฏิกิริยาพอดีกับโซเดียมไทโอซัลเฟตเพราะฉะนั้นที่จุดนี้เราจะสามารถคำนวณหาความเข้มข้นของไอโอดีนในแต่ละชั้นได้นั่นคือชั้นน้ำและชั้นตัวทำละลายอินทรีย์เมื่อเราได้ความเข้มข้นของไอโอดีนในแต่ละชั้นแล้วสามารถนำได้โดยค่า KD มีค่าเท่ากับความเข้มข้นของไอโอดีนในชั้นตัวทำละลายอินทรีย์หารด้วยความเข้มข้นของไอโอดีนในชั้นน้ำวิธีการคำนวณหาความเข้มข้นของไอโอดีนมีดังนี้นะคะที่จุดยุติสาร2ตัวทำปฏิกิริยากันพอดีในทางปริมาณสารสัมพันธ์เราสามารถเขียนสมการแสดงได้ดังนี้โมของไอโอดีนหารด้วยสัมประสิทธิ์จำนวนโมของไอโอดีนคือ1มีค่าเท่ากับโมของโซเดียมไทโอซัลเฟตหารด้วยสัมประสิทธิ์จำนวนโมของโซเดียมไทโอซัลเฟตคือ2ทีนี้เราทราบว่าโมของโซเดียมไทโอซัลเฟตซึ่งเป็นสารละลายมีค่าเท่ากับ CV ส่วน 1,000 นะคะในการทดลองนี้เราทราบความเข้มข้นของโซเดียมไทโอซัลเฟตที่ใช้ในการไตรเตรตสารละลายในแต่ละชั้นนะคะสำหรับชั้นน้ำเราใช้ความเข้มข้นของโซเดียมไทโอซัลเฟตมีค่าเท่ากับ 0.01022 โมลาร์สำหรับในชั้นตัวทำละลายอินทรีย์เราใช้ความเข้มข้นของโซเดียมไทโอซัลเฟตมีค่าเท่ากับ 0.1002 โมลาร์นะคะปริมาตรของโซเดียมไทโอซัลเฟตคือปริมาตรที่นักศึกษาทำการบันทึกไว้นี้นะคะในชั้นน้ำและชั้นตัวทำละลายอินทรีย์ยกตัวอย่างเช่นในสารผสม A ในชั้นน้ำนะคะเราใช้ปริมาตรของโซเดียมไทโอซัลเฟต 5.34 ความเข้มข้นของโซเดียมไทโอซัลเฟตคือ 0.01022 โมลาร์ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถหาโมของโซเดียมไทโอซัลเฟตว่ามีค่าเท่ากับ 0.01022 โมลาร์ คูณ 5.34 มิลลิลิตรนะคะหารด้วย 1,000 มีค่าเท่ากับ 5.46 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5จากนั้นเราทราบว่าโมของไอโอดีนมีค่าเท่ากับโมของโซเดียมไทโอซัลเฟตหาร 2 เพราะฉะนั้นจะได้ว่าโมของไอโอดีนมีค่าเท่ากับ 5.46 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 หาร 2 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 2.73 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 นะคะจากนั้นเราจะสามารถคำนวณหาความเข้มข้นของไอโอดีนในชั้นน้ำนี้ได้นะคะเนื่องจากว่าโมของไอโอดีนมีค่าเท่ากับ CV ส่วน 1,000 ปริมาตรของไอโอดีนคือปริมาตรที่นักศึกษาปิเป็ดออกมา
แล้วนำมาไตรเตรตด้วยโซเดียมไทโอซัลเฟตนะคะซึ่งในกรณีของชั้นน้ำเราใช้ปริมาตรของไอโอดีน25มิลลิลิตรนะคะเพราะฉะนั้นเราทราบทางฝั่งขวามือแล้วว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราจะสามารถคำนวณหาค่า C ซึ่งเป็นความเข้มข้นของไอโอดีนได้นั่นคือมีค่าเท่ากับ 2.73 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 นะคะหารด้วย 25 นะคะคูณด้วย 1,000 นะคะซึ่งมีค่าเท่ากับ 1.09 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ดังนั้นเมื่อนักศึกษาคำนวณทำนองเดียวกันนี้นะคะในทุกขวดนะคะจะสามารถหาความเข้มข้นของไอโอดีนในชั้นน้ำนี้ได้นะคะในทุกขวดนะคะจากนั้นแต่ละขวดนี้ให้นักศึกษาหาไอโอดีนเฉลี่ยนะคะหาความเข้มข้นของไอโอดีนเฉลี่ยได้ทำนองเดียวกันนะคะในชั้นของตัวทำละลายอินทรีย์เมื่อนักศึกษาคำนวณทำนองเดียวกันนี้จะทำให้เราได้โมของโซเดียมไทโอซัลเฟตที่ใช้จะได้จำนวนโมของไอโอดีนที่มีอยู่ในชั้นของตัวทำละลายอินทรีย์จะได้ความเข้มข้นของไอโอดีนในชั้นตัวทำละลายอินทรีย์ในกรณีของตัวทำละลายอินทรีย์นะคะปริมาตรที่ใช้ในการไตรเตรตเราใช้10มิลลิลิตรนะคะสมมุติว่านักศึกษาทำการคำนวณแล้วได้ความเข้มข้นของไอโอดีนในชั้นน้ำเฉลี่ยมาแล้วสำหรับขวด A นะคะได้ความเข้มข้นของไอโอดีนในชั้นตัวทำละลายอินทรีย์มาแล้วสำหรับขวด A เพราะฉะนั้นเราจะสามารถคำนวณหาค่า KD มีค่าเท่ากับ 7.95 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 หารด้วย 1.07 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 นะคะซึ่งมีค่าเท่ากับ 74.12 สำหรับขวด A นะคะดังนั้นคำนวณทำนองนี้จะทำให้เราสามารถหาค่า KD เฉลี่ยได้นะคะจากสารขวด A ขวด B แล้วก็ขวด C ซึ่งมีค่าเท่ากับ 75.17 นะคะซึ่งจะเป็นค่า KD ของไอโอดีนในชั้นน้ำและชั้นคาร์บอนเตตราคลอไรด์นะคะการคำนวณต่อไปนะคะเป็นการคำนวณที่เกี่ยวข้องเพื่อใช้ในการหาค่า KEQ ต่อไปในการคำนวณนี้นะคะถ้าเป็นความเข้มข้นของไอโอดีนในชั้นตัวทำละลายอินทรีย์นะคะนักศึกษาสามารถใช้การคำนวณทำนองเดียวกับการหาค่า KD ได้นะคะนั่นคือการไตรเตรตไอโอดีนในชั้นตัวทำละลายอินทรีย์สามารถหาความเข้มข้นของไอโอดีนได้จากปฏิกิริยานี้นะคะนั่นคือไอโอดีนทำปฏิกิริยาพอดีกับ 2 โมลของโซเดียมไทโอซัลเฟตที่พูดมาแล้วเพราะฉะนั้นสมมุติว่าในชั้นของสารละลายดีนะคะชั้นตัวทำลายอินทรีย์นี้เราใช้ปริมาตรของโซเดียมไทโอซัลเฟตเท่ากับ 4.78 เพราะฉะนั้นเราจะสามารถคำนวณจำนวนโมของโซเดียมไทโอซัลเฟตได้เมื่อคำนวณจำนวนโมของโซเดียมไทโอซัลเฟตได้ก็จะคำนวณจำนวนโมของไอโอดีนและความเข้มข้นของไอโอดีนในชั้นตัวทำลายอินทรีย์ได้ตามลำดับนะคะจากนั้นเมื่อนักศึกษาทำการคำนวณทั้ง2ครั้งนำมาหาค่าเฉลี่ยนะคะต่อไปเป็นการคำนวณหาความเข้มข้นของไอโอดีนในชั้นน้ำนะคะซึ่งในกรณีนี้สำหรับขวด DEF เราได้เติมสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ไปด้วยซึ่งจะแตกตัวให้ไอโอไดด์ไอออนเพราะฉะนั้นในการคำนวณความเข้มข้นของไอโอดีนในชั้นน้ำสำหรับขวด DEF นี้จะแตกต่างจากการคำนวณความเข้มข้นของไอโอดีนในชั้นน้ำของขวด A B C นะคะในกรณีนี้เราสามารถคำนวณหาความเข้มข้นของไอโอดีนในชั้นน้ำได้จากสมการนี้นะคะนั่นคือไอโอดีนในชั้นตัวทำลายอินทรีย์ของแต่ละขวดนะคะหารด้วยค่า KD เฉลี่ยที่นักศึกษาคำนวณได้เช่นในกรณีนี้นะคะเราคำนวณความเข้มข้นของไอโอดีนในชั้นตัวทำลายอินทรีย์ได้ค่าเท่ากับ 2.28 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 จากนั้นหารด้วยค่า KD นะคะจะทำให้เราได้ค่าความเข้มข้นของไอโอดีนในชั้นน้ำมีค่าเท่ากับ 3.04 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 ต่อไปนะคะค่าต่อไปที่เราต้องการหาก็คือความเข้มข้นของ
ไอโอเดตไอออนในชั้นของน้ำนะคะทีนี้ในกรณีของไอโอเดตไอออนในชั้นของน้ำนี้สามารถหาได้นะคะจากความเข้มข้นของไอโอดีนและไอโอเดตไอออนในชั้นน้ำลบด้วยความเข้มข้นของไอโอดีนในชั้นน้ำนะคะความเข้มข้นของตัวไอโอดีนและไอโอเดตไอออนในชั้นน้ำนี้สามารถหาได้จากไหนสามารถหาได้จากการไตรเตรตสารละลายในชั้นน้ำนะคะทีนี้ในการคำนวณเราคิดทำนองเดียวกับการคำนวณหาความเข้มข้นของไอโอดีนนะคะนั่นคือเราจะสมมุติว่าไอโอดีนและไอโอเดตไอออนนี้ทำปฏิกิริยาพอดีกับ2โมลของโซเดียมไทโอซัลเฟตนะคะคำนวณทำนองเดียวกันเมื่อเราทราบปริมาตรของโซเดียมไทโอซัลเฟตเราจะทราบโมลของโซเดียมไทโอซัลเฟตที่ใช้และเราก็จะทราบโมลของไอโอดีนและไอโอเดตไอออนที่มีนั่นคือนำจำนวนโมลของโซเดียมไทโอซัลเฟตหาร2นั่นเองนะคะจากนั้นก็สามารถคำนวณหาความเข้มข้นของไอโอดีนและไอโอเดตไอออนในชั้นน้ำนี้ได้นะคะเมื่อทำการคำนวณทั้ง2ครั้งแล้วนำมาหาค่าเฉลี่ยของความเข้มข้นของไอโอดีนและไอโอเดตไอออนในชั้นน้ำนี้นะคะจากนั้นเราจะได้ค่าความเข้มข้นของไอโอเดตไอออนในชั้นน้ำนี้โดยทำการหาจากสมการที่กล่าวมาแล้วนะคะคือสมการนี้นั้นสมมุติว่าเราได้ความเข้มข้นของตัวไอโอเดตไอออนในชั้นน้ำมีค่าเท่ากับ 1.67 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2จากนั้นต่อไปนะคะค่าที่เราต้องหาค่าสุดท้ายคือความเข้มข้นของไอโอไดไอออนในชั้นน้ำความเข้มข้นของไอโอไดไอออนในชั้นน้ำสามารถหาได้จากความเข้มข้นของไอโอไดไอออนในตอนเริ่มต้นคือตอนที่เราเติมลงไปนะคะลบด้วยความเข้มข้นของตัวไอโอเดตไอออนที่เราเพิ่งคำนวณได้เมื่อกี้นะคะความเข้มข้นของตัวไอโอไดไอออนในตอนเริ่มต้นนะคะให้นักศึกษาดูจากความเข้มข้นของโพแทสเซียมไอโอไดด์ที่เราใช้ในแต่ละขวดนะคะอย่างเช่นในกรณีของขวดดีนี้เราใช้ความเข้มข้นของไอโอไดไอออนหรือว่าโพแทสเซียมไอโอไดด์คือ 0.15 โมลาร์นะคะเราตวงมา100มิลลิลิตรนะคะแต่ว่าปริมาตรใหม่คือผสมกับตัวไอโอดีนด้วยนะคะรวมแล้วมีปริมาตรรวมเท่ากับ125มิลลิลิตรเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ขวดดีนะคะจะมีความเข้มข้นของตัวไอโอไดไอออนในตอนเริ่มต้นเท่ากับ 0.12 โมลาร์เมื่อนำไปลบออกจากความเข้มข้นของไอโอเดตไอออนที่คำนวณได้นะคะคือค่า 1.67 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 นี้จะทำให้เราได้ค่าไอโอไดไอออนในชั้นน้ำมีค่าเท่ากับ 0.13 เมื่อเราได้ความเข้มข้นของตัวไอโอเดตไอออนความเข้มข้นของไอโอไดไอออนและความเข้มข้นของไอโอดีนแล้วสามารถนำมาคำนวณหาค่า K อีควิลิเบียมได้ซึ่งมีค่าเท่ากับ 531 นะคะจากนั้นคำนวณทำนองเดียวกันนะคะสำหรับขวด E และ F จะทำให้เราได้ค่า K EQ เฉลี่ยออกมานะคะซึ่งมีค่าเท่ากับ 519ดังนั้นในกรณีนี้เป็นการคำนวณเพื่อหาค่า K equilibrium ของปฏิกิริยาระหว่างไอโอดีนกับไอโอไดไอออนนะคะจากขวด DEF เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการคำนวณมีเพียงเท่านี้